มั่นใจไทยแลนด์กับคณิตแสงสุพรรณThe Stage Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ตอนนี้ชอบพูดว่าโลกกำลังถูกแบ่งเป็น2 ขั้วประชาธิปไตยกับระบบเผด็จการก็เลยคิดว่าคราวนี้ก็คือไม่พยายามสร้างความร้าวฉานกันไปไกลกว่านั้นเพราะเราไม่อยากที่จะไปอยู่ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจเราทางเลือกของเราก็คือเพื่อที่เราอยากจะเดินหน้าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจตอนนี้ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องการเมืองกับเรื่องเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะคือหนึ่งผมอยู่ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยผมรู้สึกว่าบทบาทของเราที่การนำในอาเซียนทางด้านเศรษฐกิจมันน้อยลงครับสวัสดีครับวันนี้เป็นรายการมั่นใจไทยแลนด์กับผมคณิตแสงสุพรรณเราต้องการที่จะทำรายการนี้ให้เป็นสาระเพื่อคนไทยเป็นงานวิชาการส่วนใหญ่คนที่เชิญมาก็จะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เป็นนักวิชาการวันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Royal Orchid Sheratonได้มาทำรายการที่นี่เป็นครั้งแรกวันนี้เราได้เชิญท่านศิรศักดิ์ภูงเกตแก้วท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศเคยเป็นเอกอัครราชทูตประจำฝรั่งเศสญี่ปุ่นแล้วก็เคยทำงานร่วมกันที่ EEC นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาพิเศษของเราแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือท่านศิรศักดิ์เป็นนักวิชาการครับท่านมีประสบการณ์จริงๆในเรื่องการวางนโยบายทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมระหว่างประเทศท่านยังเป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันวิจัยหลายแห่งนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเขาเชื่อว่าในระยะต่อไปเนี่ยใครที่ครอง AI ได้จะได้เปรียบทางการทหารนะครับแล้วก็การเศรษฐกิจด้วยอันที่2ก็คือสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยตอนนี้เข้ามา2 ปีเกือบ2 ปีละแล้วก็ EU ยังไม่ได้รับยูเครนเป็นสมาชิกยังให้เงินกับให้อาวุธอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็รุนแรงไม่แพ้กันนะครับตอนที่เราจบโควิดใหม่ๆเนี่ยเราเชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นแต่ว่าเกิดปัญหาเรื่องสงครามเรื่องน้ำมันแพงเรื่องดอกเบี้ยอเมริกาแพงกลายเป็นว่าทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งจีนเกิดการอ่อนตัวทางเศรษฐกิจพร้อมกันนะครับจีนมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์เป็น Country Garden แล้วก็ China Evergreen ก็คงจะแบงค์ครับกำลังจะเข้าสู่ระบบการเงินว่าจะมีปัญหาไหมนะครับอังกฤษดอกเบี้ยแพงเงินเฟ้อสูงลามเข้าไปอสังหาริมทรัพย์กำลังจะเข้าระบบการเงินเหมือนกันญี่ปุ่นค่าเงินถูกมากนะครับแล้วก็เดือดร้อนรายได้ไม่พอใช้จ่ายรัฐบาลก็ไม่ทำตัวไม่ถูกว่าจะมาขึ้นดอกเบี้ยป่ะที่สำคัญก็คือประเทศเล็กๆครับท่านศิรศักดิ์ประเทศเล็กๆที่มีทุนสำรองน้อยเนี่ยโอ้ล่วงเป็นแถวเลยคราวนี้ตั้งแต่ศรีลังกาเมื่อปีก่อนมาปากีสถานเมียนมาเรารู้อยู่แล้วลาวอาร์เจนตินาคล้ายๆกันหมดคล้ายๆกับสมัยที่เป็นต้มยำกุ้ง1997นะครับแต่ว่าของเราโอเคนะครับเรามีรีเซิร์ฟค่อนข้างเยอะไทยอินโดนีเซียพวกนี้ยังพอไปได้ข้อสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเงินหยวนเริ่มดูมีบทบาทมากขึ้นนะครับมีการพูดถึงเรื่อง de-dollarization มากขึ้นแล้วก็ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับความเสี่ยงของสหรัฐอเมริกาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยหนี้ภาครัฐสูงหนี้ต่างประเทศก็สูงนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยมีความเสี่ยงทางด้านการเงินของระบบ US ดอลลาร์พอสมควรในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมผู้นำหลายครั้งประชุมผู้นำ BRICS เนี่ยครั้งนี้สำคัญนะสีจิ้นผิงไปที่แอฟริกาใต้ใช่ไหมครับไปแล้วก็ประกาศเพิ่มเมมเบอร์จากเดิม5จะเป็นอีก6 ประเทศโดยมีอาร์เจนตินามีซาอุดิอาระเบียมีอิหร่านมี UAE มีอียิปต์มีเอธิโอเปียเริ่มต้นปีหน้าอันนี้คือขยายแต่พอขยายพวกเนี่ยขยายขึ้นมาแล้ว BRICS กับบวก6 ประเทศเนี่ยขนาดประมาณเกือบ 30% ของ global GDP 46% ของ global population 43% ของ oil production ในโลกแล้วก็ 25% ของ export เพราะฉะนั้น BRICS พอรวมกับตะวันออกกลางแล้วเนี่ยดูใหญ่โตขึ้นเยอะไม่ได้มีการพูดถึงสกุลใหม่ที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าหยวนก็ยังเป็น currency ที่คุยกันว่าคงจะใช้ในการซื้อน้ำมันต่อ tension มันมากขึ้นสหรัฐอเมริกาก็คงมี tension มากขึ้นจากการประชุม BRICS หรือเปล่าการประชุมต่างๆเนี่ยเฉพาะการประชุม BRICS เนี่ยเราต้องดูในบริบทของโลกที่มันกำลังเปลี่ยนเป็นโลกที่มีหลายขั้วนะครับแต่ละขั้ว
ก็อยากจะมีบทบาทในการกำหนดทิศทางความเป็นไปของโลกใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้คำว่าระเบียบโลกเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยซึ่งกำลังเป็นความไร้ระเบียบเนี่ยมันสร้างขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่2มันเป็นระเบียบโลกที่ค่อนข้างจะถูกกำหนดโดยประเทศตะวันตกเพราะโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนมันมีหลายขั้วมันก็มีประเทศที่เขาเรียกว่า emerging economies emerging power อย่างพวกที่อยู่ใน BRICS เนี่ยเขาก็คิดว่าเขามีความชอบธรรมที่จะมีบทบาทมากขึ้นหรือแม้กระทั่งประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยแต่ก่อนเราจะเรียก third world นี่เขาไม่เรียกแล้วเขาเรียก global south global south เพราะประเทศที่กำลังพัฒนาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มพัฒนาก็อยากจะมีเสียงในความเป็นไปของโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วเราก็เห็นว่ามันมี geopolitics การแข่งขันระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มันเริ่มต้นด้วยเทรดแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เทรดมันเป็นการแข่งขันของในระดับโครงสร้างคือระหว่างมหาอำนาจที่เป็นมหาอำนาจเดิมเนี่ยที่เป็นเฮจโมนีเฮจมอนของโลกเนี่ยเป็นเจ้าโลกเนี่ยกับคนที่อาจจะขึ้นมาท้าทายความเป็นเจ้าโลกของสหรัฐเนี่ยเพราะนั้นทำยังไงฮะสองประเทศเนี่ยจะการแข่งขันมันไม่ใช่เป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งถึงแม้เราอาจจะคิดว่ามันใช่แต่มันไม่ใช่ถึงขั้นที่คนก็พูดกันว่าไอ้โคลด์วอร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วไอ้โคลด์วอร์อย่างเงี้ยเราทำยังไงฮะเราจะต้องเลือกข้างเราจะเดินแบบแนวทางของเราได้ไหมนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยก็การรวมกลุ่มของ BRICS เนี่ยมันก็สะท้อนถึงความพยายามเนี่ยที่จะหาทางเลือกใหม่ๆที่ไม่ต้องไปอยู่ท่ามกลางการแข่งขันทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็พยายามที่จะให้พวกประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยได้มีเสียงมากขึ้นรวมทั้งการปฏิรูปโครงสร้างของสถาบันระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยให้มันมีความเป็นธรรมมากขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก็คงเป็นเจตนาของ BRICS เนี่ยซึ่งในหลักการเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะเห็นด้วยใช่ไหมครับเพราะเราไม่อยากที่จะไปอยู่ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจเราทางเลือกของเราก็คือเพื่อที่เราอยากจะเดินหน้าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจผมดูทางด้านที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความพยายามมานานแล้วนะก่อนจะทำ BRICS เนี่ย BRICS เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าจีนพยายามขอเปลี่ยนขอเพิ่มสัดส่วนใน IMF แล้วไม่สำเร็จใช่ไหมครับขอเพิ่มสัดส่วนใน World Bank ก็ไม่สำเร็จจีนก็เลยออกมาทำอะไรของตัวเองร่วมกับรัสเซียที่เป็น BRICS วันนี้เนี่ย pressure จาก origin พวกนั้นมันมาถึงจุดที่มันเริ่มแมททัวร์แล้ว BRICS ก็เริ่มแมททัวร์มากขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันถึงเวลาที่จะต้องมาคุยเรื่องนี้กันลึกๆสักทีคือ BRICS เนี่ยมันมาด้วยเจตนารมณ์ทางการเมืองร่วมกันใช่ไหมครับคือเราก็เห็นว่าเราประเทศที่กำลัง emerge ขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศกำลังพัฒนา global south แล้วควรจะมีสิทธิ์มีเสียงในสถาบันการเงินระหว่างประเทศซึ่งสร้างขึ้นมาหลังจากสงครามโลกที่2นะครับแต่ปัญหาคือเมื่อเอาเข้าจริงๆแล้วการจะรวมตัวกันทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องการค้าเนี่ยมันก็ต้องมาคุยกันอย่างจริงจังที่คนเขายังเป็นห่วงก็คือความเป็นเอกภาพการที่จะมีทิศทางร่วมกันในเรื่องเหล่านี้มันจะไม่ชัดเจนเพราะว่าใน BRICS กันเองเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างกันครับประชุมครั้งแรกคือ BRICS ประชุมครั้งที่2คือประชุมอาเซียนเนี่ยเตือนว่าการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐกับจีนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับอาเซียนเป็นความตึงเครียดเพราะว่าอาเซียนตอนนี้มีความลำบากพอสมควร ลำบากเพราะว่าในเรื่องของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจเนี่ยมันทำให้อาเซียนถูกดึงไปซ้ายทีขวาทีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นเอกภาพของอาเซียนเนี่ยที่เคยมีอยู่เนี่ยมันหายไปเยอะนี่ความเป็นเอกภาพเนี่ยมันสำคัญต่อการที่เราจะเป็นเสาหลักของสันติภาพความมั่นคงในภูมิภาคเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าการเป็นแกนกลางเนี่ย centrality ของอาเซียนเนี่ยมันลดลงไปเยอะในสายตาของมหาอำนาจนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วจริงๆไบเดนน่าจะมา
น่าจะมาควรจะมาเพราะเขาก็อยู่ในภูมิภาคนี้ช่วงนี้ก็อยู่สุดท้ายไปจบที่เวียดนามว่าก็อยู่แถวนี้อยู่อินเดียเพราะนั้นเขาก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าagenda ทวิภาคีมากกว่าที่จะมาคุยกับอาเซียนตรงๆมันจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่ที่อาเซียนกันเองที่เราจะทำยังไงให้เรามีเอกภาพมากกว่าปัจจุบันกลับไปสู่เอกภาพที่เคยมีอยู่อาเซียนนี่เราเป็นเมมเบอร์เลยส่วน G20 เราไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมครับแต่ว่าตัวอาเซียนจริงๆเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้น position ของประเทศไทยควรที่จะ lead อาเซียนยังไงหรือเปล่าในเรื่องไหนในอนาคตที่ควรจะเป็นคุยกับเพื่อนที่เป็นนักการทูตด้วยกันของประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยมันขาด leadership ในอาเซียน leadership มัน2 ระดับผู้นำที่จะเป็น leader นะครับสมัยก่อนก็จะมีช่วงนั้นก็จะมีท่านนายกเปรมนะครับท่านอนันต์ประธานาธิบดีซูฮาโตลีกวนยูฟิเดลรามอสฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับเป็นผู้นำซึ่งมีวิชั่นที่ไกลกว่าของแต่ละประเทศวิชั่นของภูมิภาคแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยแต่ละประเทศไม่ได้มองผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นมองผลประโยชน์ของภูมิภาคของอาเซียนอาเซียนโดยรวมแล้วตอนนี้มันก็ความเป็นผู้นำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ2เนี่ยที่เขาคิดถึงมากๆคือเขาคิดถึงประเทศไทยคือประเทศไทยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เรียนโดยตรงคือ MIA Missing in Action มาหลายปีทีเดียวคือถ้าเราดูในอาเซียนเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่ต้องเป็นผู้นำในอาเซียนที่จะช่วยนำอาเซียนเนี่ยก็คืออินโดนีเซียประเทศใหญ่ที่สุดประเทศใหญ่สุดสิงคโปร์ซึ่งมีแนวคิดแบบยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาเลเซียซึ่งก็เป็นประเทศที่เป็นผู้นำในโลกมุสลิมครับแล้วก็ไทยครับประเทศ4ประเทศนี้มีผลประโยชน์มากที่สุดในอาเซียนความสำเร็จของอาเซียนเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแต่ตอนหลังเนี่ยมีอีกประเทศหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญซึ่งเข้ามาร่วมที่หลังนะครับเวียดนามครับแต่ประเทศไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทของไทยลดลงไปเยอะนะครับเพราะเราอาจจะมองการต่างประเทศในมุมที่แคบลงมาแล้วก็การที่ประเทศไทยจะกลับเข้ามามีบทบาทในอาเซียนนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเอกภาพของอาเซียนเนี่ยคือถ้าเราไม่มีอาเซียนเนี่ยอำนาจต่อรองในการต่างประเทศของเราในเวทีมันก็ต้องลดลงไปผมคิดว่า reflection ค่อนข้างชัดนะผมรู้สึกว่าบทบาทของเราที่การนำในอาเซียนทางด้านเศรษฐกิจมันน้อยลงเราเนี่ยร่วมกับสิงคโปร์ทำ AFTA สมัยก่อนใช่ไหมครับเป็นการเปิดใหม่เลยแต่พอมีฟอรัมขึ้นมาเยอะแยะแบบเนี้ยเราไม่ได้นำอาเซียนเพื่อไปทำทางด้านการค้าทางด้านการลงทุนเป็นปึกแผ่นอย่างที่เราไม่เห็นนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยว่าทางฝั่งเศรษฐกิจควรต้องทำทางฝั่งการเมืองเนี่ยกรณีพม่านะครับเราควรจะมีบทบาทนำยังไงไหมผมรู้สึกว่าหลายปีที่ผ่านมามันปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติซึ่งมันคงไม่ถูกคือทุกคนก็คาดหวังว่าไทยจะมีบทบาทนำนะครับซึ่งช่วงหลังเราก็มีความคิดริเริ่มอะไรต่างๆของฝ่ายไทยนะครับเช่นการจัดประชุมอย่างไม่เป็นทางการจัดประชุมที่เรียกว่า track 1/2นะครับแล้วก็รวมทั้งการเดินทางไปเมียนมาแต่ประเด็นที่สำคัญคือเขาเห็นว่าการดำเนินการของไทยเนี่ยมันไม่ได้ประสานกันกับคนที่เป็นประเทศที่เป็นประธานอาเซียนหรือบางครั้งสิ่งที่เราทำไปดูเหมือนจะไปบั่นทอนความพยายามของอาเซียนเพราะไม่ได้มีการพูดคุยกันคือบทบาทของไทยเนี่ยมีมากแล้วเราก็ควรจะต้องมีบทบาทแต่บทบาทของเราเนี่ยมันควรจะทำภายในกรอบของอาเซียนทีนี้อาเซียนเองเนี่ยปีนี้ก็จาการ์ตาก็จะไม่ได้เป็นเจ้าภาพละใช่ไหมครับก็ให้คนอื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลไทยก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องหาบทบาทของเราที่เล่นในอาเซียนได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะนะครับใช่ไหมครับใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรดาร์เราเองก็ต้องกลับมามีบทบาทเรื่องการกลับสู่ประชาธิปไตยถ้าเศรษฐกิจเราฟื้นตัว
คือการต่างประเทศที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มภายในบ้านของเราต้องแข็งแรงในบ้าน การเมืองมีเสถียรภาพเศรษฐกิจมีความอันนี้จะเป็นจุดแข็งขณะเดียวกันเราก็ต้องแสดงบทบาทของเราในเรื่องเมียนมาก็สำคัญนะครับการที่เราจะวาง position ตัวเราเองอย่างไรระหว่างสหรัฐกับจีนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็การที่เราจะช่วยให้อาเซียนเนี่ยกลับไปสู่ความเป็นปึกแผ่นมีเอกภาพมากขึ้นยังเหลืออีกฟอรัมหนึ่งครับคือกลไกที่เรียกว่า G20 นะฮะไอ้ตัว G20 ที่เข้ามาคราวนี้เนี่ยไปประชุมที่อินเดียสีจิ้นผิงไม่ได้ไปแปลกมากนะครับก็มีคนบอกว่ามีปัญหากับอินเดียกับจีนบ้างอะไรบ้างแต่ก็แล้วแต่นั่นคือข่าวที่ออกมาเฉยๆสาระที่จบกันบ้างอันหนึ่งคือสหรัฐเนี่ยเสนอ New Transit Corridor จากอินเดียไปตะวันออกกลางและไปยุโรปให้มาเป็นส่วนที่ทดแทนแม้ว่าจะไม่ได้พูดตรงๆนะครับกับ One Belt One Road ของจีนนะฮะแล้วก็มีการลงนามเรื่องนี้ระหว่างสหรัฐอเมริกาอินเดียซาอุดิอาระเบียแล้วก็ UAE จะสร้างงานสร้างการค้าห่วงโซ่เชื่อมโยงประธานาธิบดีไบเดนใช้คำว่า This is the game changer of the regional investment ก็กะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สร้างความร่วมมือกันใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอินเดียกับตะวันออกกลางนะครับนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองนี่มีการเชิญเมมเบอร์ใหม่เรียกว่า African Nation เป็นผู้แทน55ประเทศเข้าไปอยู่ข้างใน G20 หลายข่าวก็บอกว่าพยายามเอาใจประเทศกำลังพัฒนาเพื่อที่จะเป็นฟอรัมที่ใกล้เคียงกับ BRICS คือให้ความสนใจกับประเทศที่กำลังพัฒนามากขึ้นอันสุดท้ายเนี่ยแปลกมากเพราะว่าถึงแม้จะมีการโต้แย้งกันเรื่องยูเครนรัสเซียแต่ไม่มีการพูดถึงรัสเซียประเทศรัสเซียโดยตรงที่เป็นคนทำให้เกิดสงครามสุดท้ายแล้วไบเดนก็เดินทางออกจากอินเดียมาอาเซียนแต่มาประเทศเดียวมาที่เวียดนามนะครับแล้วก็มีการเซ็นสนธิสัญญากันใหม่กับเวียดนามเรื่องเกี่ยวกับพาร์ทเนอร์ชิพในระดับสูงนะครับเวที G20 เนี่ยถ้าดูองค์ประกอบเนี่ยมันจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในการรับมือแก้ไขเผชิญกับปัญหาท้าทายของโลกประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศอุตสาหกรรมอย่าง G7 ใช่ไหมครับพยายามที่จะให้มีขยายและมีความเป็นตัวแทนของโลกที่เป็นจริงในปัจจุบันนะครับมีประเทศระดับกลางประเทศที่เป็น emerging นะก้าวขึ้นมาประเทศแอฟริกาคราวนี้ก็มีAfrican Union เข้ามาคืออยากให้มีหลายๆฝ่ายเข้าไปอยู่ในนั้นเพราะว่าบางครั้งอย่าง UN ขณะนี้มันก็ไม่ค่อยมันค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างการทำงานของคณะมนตรีความมั่นคงก็ไปติดขัดในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศคนก็มองว่าที่ G20 เนี่ยว่าจะเป็นเวทีที่สำคัญในการจะขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับเพราะผมมองถ้าเรามีความคาดหวังอันเนี้ยG20 เนี่ยจะเป็นเวทีที่สำคัญเพราะมันสะท้อนถึงความหลากหลายนะครับแล้วก็สะท้อนถึงโครงสร้างของการเมืองเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปในที่สุดแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเข้ามานะครับที่จริงแล้วตอนที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพปีที่แล้วเนี่ยอินโดนีเซียเขามีความสามารถมากเลยเพราะว่าหาถ้อยคำเนี่ยที่ประสานทุกคนจนกระทั่งสามารถมี political declaration เนี่ยคำประกาศทางการเมืองผลการออกมาได้นะครับแล้วแต่มันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าคุยกันมาต่อสู้กันมาเป็นเดือนกว่าจะได้เอกสารฉบับนั้นเพราะนี่คราวนี้เนี่ยเขาเลยไม่อยากทะเลาะกันมากแล้วเพราะเวทีนี้ไม่น่าจะเป็นเวทีที่จะมาทะเลาะกันใช่ไหมครับเพราะว่าเวทีเราควรจะคุยอะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันเป็นความท้าทายร่วมกันมันจะถูกสตั๊กโดยหรือถูกครอบงำในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศแล้วที่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่าทำไมไม่มีการเอ่ยถึงประเทศรัสเซียก็เพราะว่าไม่อยากที่จะทำให้กลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงถกแถลงกันอันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในที่สุดมันก็สหรัฐเองก็นำความคิดเรื่อง transit corridor มาใช่ไหมครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าก็เป็นการแข่งขันกับจีนในเรื่องเศรษฐกิจอาจจะตอบโจทย์ของประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยดีกว่าที่เราจะไปสร้างกลุ่มทางด้านการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาแต่นัยยะของมันเนี่ยแน่นอน
ก็คือเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหลายครั้งที่สหรัฐเสนอสิ่งเหล่านี้มันเป็นแพคเกจจิ้งที่ดีแต่ทำจริงว่าเพราะสหรัฐไม่ได้มีเงินมากเหมือนจีนใช่ไหมครับเพราะตัวเลขเหล่านี้เราก็ไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วจะทำจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับคือหนึ่งเนี่ยมันแปลกดีตรงที่สีจิ้นผิงไม่ได้ไปเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ยโอ้หลายเรื่องเกิดขึ้นกับอเมริกากับแคนาดาบ้างผู้นำแคนาดาบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยคิดว่าคราวนี้ก็คือไม่พยายามสร้างความร้าวฉานกันไปไกลกว่านั้นagenda ที่ออกมาก็ดูใช้ได้แต่ว่าเวลาที่เราดูเรื่องนี้ครับท่านศิรศักดิ์เราย้อนหลังกลับไปดูว่า G20 มันเกิดขึ้นมายังไงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ข่าวโน้นแล้วก็ G7 เนี่ยโดนกันหมดเพราะฉะนั้น G7 นี่ก็เลยไม่ใช่ฟอรัมที่จะคุยเรื่องเศรษฐกิจก็เลยเอาประเทศที่ยังพอมีกำลังเข้าไปรวมด้วยใช่ไหมครับรวมทั้งอินเดียรวมทั้งเกาหลีใต้รวมทั้งอะไรแต่ว่าที่ผ่านมาพูดถึงทางด้านเศรษฐกิจที่ดูอยู่เนี่ยนะครับที่จริงแล้วเขาไม่ได้ให้สิทธิ์ประเทศอื่นเข้าไปยุ่งเกี่ยวในนโยบายเรื่องเศรษฐกิจในระดับ G20 เท่าไหร่นะครับไม่มีการพูดถึงเรื่องระบบการเงินโลกไม่มีการพูดถึงเรื่องโน้นเลยผมว่ายังขาดไปหลายเรื่องแต่ว่าอย่างก็ตามมันก็พัฒนาตัวมันเองมาจนกระทั่งมันกลายเป็นฟอรัมแบบที่ท่านศิรศักดิ์พูดว่ามันพยายามจะรวมคนอื่นมารวมประเทศกำลังพัฒนาเข้ามาจนกระทั่งจะทำงานเป็นฟังก์ชันหนึ่งของขบวนการทำงานในโลกใหม่นะครับคือ G20 ก็ดีกว่า G7 เพราะ G7 เนี่ยแต่ก่อนก็อ้างว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกแต่ถ้าดูสัดส่วนของ GDP โลกแล้วเนี่ยไม่ใช่ละแต่สิ่งที่เขายังไม่ได้ทำเนี่ยคือขณะนี้คือจับเป็น issue หลักๆ issue ที่สำคัญในช่วงนั้นแต่ระยะยาวเนี่ยก็คือการปรับโครงสร้างหรือระบบธรรมาภิบาลเนี่ยของระบบระหว่างประเทศโดยเฉพาะสถาบันการเงินระหว่างประเทศเนี่ยถ้าเรามองระยะยาวอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่าง IMF ก็ดี World Bank เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรียนเนี่ยเวลาศรีลังกามีปัญหาแล้วลาวก็ดูไม่ค่อยดีนะมันไม่เห็นมีใครจะเข้าไปช่วยเลยนอกจากระบบเก่าเท่านั้นเองใช่ไหมครับก็อันนี้ BRICS ก็ถึงมีเรื่องของ New Development Bank นะครับของจีนก็มี AIIB Asian Infrastructure Investment Bank ก็เพราะว่าเขามองว่าการทำงานของสถาบันการเงินอย่าง World Bank IMF เนี่ยมันเป็นแนวคิดแบบตะวันตกใช่ไหมการที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศที่กำลังมีปัญหาอย่างศรีลังกานะครับก็มีเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งแนวคิดก็คือแบบตะวันตกใช่ไหมครับอย่างไทยเราก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหกว่าจะเจอยาที่เขาให้กับเราเนี่ยเราแทบจะกระอักเลือดเลยใช่แล้วมันก็เป็นปัญหาเพราะว่ากรณีของลาวอย่างเงี้ยเราก็อยากจะช่วยแต่มันไม่มีเครื่องมือมันไม่มีกลไกไอ้ตัวที่เราเคยทำไว้ CMI เดิมก็ลืมกันไปหมดแล้วไอ้อัมโรที่ทำไว้ก็ดูไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เซาน่าจะมีโอกาสพูดมากขึ้นและที่อินเดียคราวนี้เขาพยายามเน้นเป็นพิเศษเนี่ยก็คือเป็น Voice of Global South ในส่วนของอินเดียนะการจัดการประชุมครั้งนี้สิ่งที่ให้ความสำคัญใน G20 การแสดงบทบาทของอินเดียคือเป็น Voice of the Global South ใน G20 แต่ผมว่าเขาก็เก่งนะครับคือต้องชมรัฐมนตรีต่างประเทศของอินเดียทีเดียวที่เขาสามารถทำให้มันสเตทเมนต์มันสุดท้ายมันจอยสเตทเมนต์มันออกมาได้นุ่มนวลขนาดนี้นะฮะหลังจากทะเลาะกันมาตั้งนานแต่ว่าออกมาแล้วทุกคนก็รับได้ทุกคนกลับบ้านก็แฮปปี้หมดนะครับก็ส่วนหนึ่งอาจจะเริ่มมีที่เขาเรียกว่าfatigue เรื่องยูเครนเพราะว่าบางครั้งมันทุกอย่างกลายเป็นเรื่องของยูเครนก็ยูเครนก็สำคัญนะครับก็ต้องหาข้อยุติมันยังมีประเด็นอื่นๆที่สำคัญของประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราครับประธานาธิบดีโจไบเดนกับอินเดียเสร็จไปเวียดนามมาอาเซียนประเทศเดียวนะครับอย่างที่ท่านศรีศักดิ์บอกเนี่ยไม่ได้มาคุยกับอาเซียนเลยซ้ำคุยกับเวียดนามที่เป็นบาราโตรท่านโจไบเดนพูดเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ได้มาล้อมกรอบจีนหรอกแต่มาร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจแต่ดูไม่ค่อยมีคนเชื่อเท่าไหร่แต่ผมต้องขอชมนะครับในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยผมเชื่อว่าเวียดนามนี่เป็นคนที่พูดถึงเรื่องความสมดุล
ใน geopolitics และสามารถดีไซน์ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจกับประเทศพวกนี้ได้อย่างดีมี FTA กับยุโรปใช่ไหมครับมีความร่วมมือสนิทสนมกับทางจีนแล้วก็มีความร่วมมือใหม่ที่ทำกับอเมริกาลงไปถึงว่าไฮเทคเนี่ยอเมริกามองเวียดนามว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทำนอกจากอินเดียแล้วก็จะมีที่นี่ในขณะเดียวกันก็จะมีความสัมพันธ์กับอาเซียนค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าในโพสิชันของเขาที่วางผมไม่ได้อิจฉาเขานะครับแต่ผมรู้สึกว่าเขาสามารถวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศได้ค่อนข้างดีเห็นด้วยครับ เห็นด้วยเพราะว่าตอนที่ผมเป็นทูตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกอาจจะค่อนข้างจะอึดอัดนิดหนึ่งเนี่ยพอก็พูดถึงอาเซียนเนี่ยอาเซียนกำลังก้าวขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็พูดถึงอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครพูดถึงแต่ไปพูดถึงเวียดนามเพราะเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเร็วมากเขาวางตัวในลักษณะที่ว่าถึงแม้มีความขัดแย้งกับจีนจีนก็ยังต้องเอาใจถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องแล้วสหรัฐก็ต้องเอาใจเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจแล้วครับแต่เศรษฐกิจเขาก็มีศักยภาพแต่เขาต้องการที่จะให้เวียดนามเนี่ยช่วยในการคานขยายอิทธิพลของจีนเพราะสิ่งที่เวียดนามมันไปเรียกว่าไปได้หลายทางส่วนที่ผมดูทางด้านเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจเวียดนามโดยพื้นฐานตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะมีเรื่อง real estate bubble มีโน่นมีนี่แต่ว่าทุกคนก็ยังสนใจและเวียดนามก็เดินต่อทางด้านไฮเทคโนโลยีค่อนข้างชัดเจนนะครับนอกจากเกาหลีมานอกจากญี่ปุ่นมาแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีพันธมิตรใหม่ๆมีอเมริกาเข้ามามีพวกนี้เข้ามาซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนสมัยสงครามเวียดนามเราคงนึกไม่ถึงนะว่าวันนี้เวียดนามจะมีโพสิชันของตัวเองได้ดีขนาดนี้เพราะเดี๋ยวนี้เราพูดถึงเนี่ย supply chain เนี่ยมันจะมีแต่ก่อนเราเรียกถึง global supply chain ใช่ไหมจีนก็อยู่ใน global supply chain แต่ตอนนี้ supply chain มันจะเริ่มแบ่งแยกกันแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของพวกอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่สหรัฐให้ความสำคัญว่าจะต้องเป็นประเทศที่มีความสำคัญใน supply chain ในเรื่องของ semiconductor ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามจะบอกว่าเราไม่เคยอิจฉาเวียดนามนะครับเขาทำได้ดีก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีแล้วผมก็ไม่เคยคิดว่า FDI ในเวียดนามเนี่ยมันดียังไงเมื่อเทียบกับประเทศไทยนะครับแต่ผมค่อนข้างจะบอกว่าเขาทำได้ดีในส่วนที่สร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มต่างๆในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่เป็นประเทศสังคมนิยมนะซึ่ง foundation มันค่อนข้างแปลกนะฮะแล้วมาได้ถึงวันนี้แสดงว่า strategic ในการวางยุทธศาสตร์เขาไปได้ดีมากไบเดนตอนนี้ชอบพูดว่าโลกกำลังถูกแบ่งเป็น2ขั้วดิมักประชาธิปไตยกับระบบเผด็จการแล้วกับเวียดนามไปเจอกับเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์คุยกันใหญ่ใช่ไหมอย่างนี้ไม่ได้แบ่งหรอกครับว่ามันคนละอีกขั้วหนึ่งอีกข้างหนึ่งครับเราทำตัวเราแบบนี้ใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปอิจฉาเขาว่าเขาทำยังไงใช่ไหมคำถามกลับมาที่เก่าว่าแล้วตัวเราจะทำยังไงเราพูดถึงอาเซียนเมื่อสักครู่เนี่ยอาเซียนเรื่องพม่าเนี่ยเราควรจะมีบทบาทมากขึ้นใช่ไหมครับในอาเซียนเนี่ยเราหายไปหลายปีเราต้องกลับมาเป็นผู้นำหนึ่งในผู้นำในอาเซียนเพื่อผลักดันอเจนดาหลายๆอันใช่ไหมครับในตัวที่เราเป็นเมมเบอร์อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ G20 เนี่ยเราก็ดูการพัฒนาของเขาไปเราไม่ได้เป็นเมมเบอร์นะครับกลับมาอีกอันนึงคือ BRICS ซึ่งกำลังเป็นฟอรัมใหม่ในไม่ช้าเนี่ยหลังจากที่เขาขยายไปทาง Middle East แล้วมีคนโน้นคนนี้เยอะแยะแล้วนะครับไปถึงอาร์เจนตินาแล้วเนี่ยเขาคงกลับหันมาดูทางนี้ว่าโอเคปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งแต่ถึงวันหนึ่งก็คงจะถามว่าแล้วอาเซียนในประเทศในอาเซียนเนี่ยจะเป็นสมาชิก BRICS ไหมในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็กเป็น small open economy เพราะฉะนั้นการร่วมมือกับประเทศเยอะแยะในหลายกลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราต้องการตลาดต่างประเทศมาเพื่อสร้างความเจริญเติบโตของเราเพื่อสร้างเทคโนโลยีเพื่อสร้างการศึกษาเพื่อสร้างรายได้ให้กับฐานรากของประเทศไทยใช่ไหมครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ย BRICS ก็จะเป็น South Trade South Investment
เมื่อก่อนนี้เนี่ยเราทำกับนอร์ทเยอะเราทำกับประเทศพัฒนาเยอะเพราะว่าเขามีกำลังซื้อแต่ตอนนี้ประเทศเซาท์เริ่มมีกำลังซื้อมากขึ้นตะวันออกกลางก็เป็นตัวของตัวเองทางอาเซียนก็เป็นตัวของตัวเองใช่ไหมครับแอฟริกาก็กำลังเริ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ยในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยหมายความว่าเราสามารถที่จะได้ประโยชน์จากฟอรัม BRICS แน่นอนนะครับอันที่สองก็คือถ้าเขาเดิน policy เรื่องเกี่ยวกับค่าเงินของหยวนให้เป็นหยวน international เนี่ยนะครับมองเผินๆก็จะบอกว่าโอเคนะเพราะว่าอยู่มี2 currency ที่เป็นตัวที่เข้ามาขานกันย่อมดีกว่าตัวเดียวกรณีของเราเนี่ยเวลาอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยทีโอ้โหเจ็บไปทั้งภูมิภาคเลยแต่ถ้ามี2อันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะบาลานซ์กันได้ในเชิงเศรษฐศาสตร์ในเชิงเศรษฐกิจเราเชื่อว่าการเป็นสมาชิก BRICS เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับถามท่านศิรศักดิ์ว่าในเชิงการเมืองเนี่ยในเชิงการเมืองระหว่างประเทศกับไทมิ่งของการเข้าไปเนี่ยก็คงชวนแน่นะครับผมเชื่อว่านะก็คงจะถึงเวลาช่วงหนึ่งที่เขาอยากจะเชิญเราเข้าไปผมว่าเราก็ต้องคิดให้ดีว่า BRICS เนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของการต่างประเทศไทยแน่นอนในช่วงนี้นะครับเราก็ต้องพยายามหาเพื่อนให้มากที่สุดนะครับทั้งโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าพวกประเทศที่อยู่ในกลุ่ม global south เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสำคัญนะครับทางเศรษฐกิจต่อของประเทศไทยแต่ในแง่การเมืองเนี่ยผมจะดูซิว่าทิศทางของ BRICS เนี่ยมันจะไปทางไหนใช่ไหมครับแล้วยังไม่รู้ว่าภายใน BRICS กันเองประเทศที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยจะสามารถเป็นกลุ่มก้อนกันได้จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าเกิดมันเป็นเวทีที่ต่อไปมันมีการทะเลาะกันมากขึ้นหรือมีความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยเราก็คงต้องดูตรงนี้เหมือนกันแต่ที่ผมแปลกใจก็คือเท่าที่เช็คกลับไปเนี่ย BRICS เนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างที่เราฟังเนี่ยพอประเทศจีนกับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยอยากมีบทบาทใน global organization มากขึ้นเขาไม่ให้เป็นก็เลยเกิด BRICS ขึ้นมาซึ่ง BRICS เนี่ยน้ำหนักก็ไปทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่าภาพเบื้องหลังมันก็เป็นเรื่องการเมืองอยู่ดีมันหนีไม่พ้นนะครับแต่ผมก็เห็นด้วยนะครับคือ BRICS เนี่ยถ้ามันมีหลายประเทศเข้าไปซึ่งไม่ใช่เฉพาะ5ประเทศเนี่ยผมว่ามันจะช่วยทำให้องค์กรเนี้ยมีน้ำหนักมากขึ้นอาจจะช่วยลดประเด็นทางด้านการเมืองระหว่างประเทศที่อาจจะมีระหว่างประเทศที่เป็นประเทศผู้ก่อตั้งนะครับอาเซียนเองก็ถ้าเราสามารถไปด้วยกันได้เนี่ยไปจอย BRICS ด้วยกันก็เป็นอะไรที่เราน่าสนใจเราจะได้มีน้ำหนักในนั้นมากขึ้นแต่ท่านศิริศักดิ์ก็กำลังจะบอกว่าเราคงจะต้องดูแลเรื่องนี้ใกล้ชิดแล้วล่ะนะครับคงต้องเริ่มดูกันอย่างจริงจังทั้งในประเทศไทยด้วยทั้งในระดับอาเซียนด้วยว่าจะเดินยังไงก็การทูตไทยเนี่ยเราต้องขยายเนี่ยhorizonของเราให้มากขึ้นภูมิภาคอาเซียนเราก็ต้องให้ความสำคัญแต่เราก็ต้องออกไปสู่เวทีต่างๆนะครับที่มันจะมีความสำคัญมากขึ้นก็วันนี้เป็นรายการแรกนะครับสำหรับรายการมั่นใจไทยแลนด์นะครับกับผมคณิตแสงสุพรรณนะฮะวันนี้เราได้คุยเรื่องภาพรวมใหญ่ๆกับท่านศิรศักดิ์ พวงเกตแก้วเป็นจุดเริ่มต้นของเราที่จะทำงานในแนวลึกต่อไปนะครับแล้วก็วันนี้ได้ความรู้เยอะต้องขอบคุณท่านศิรศักดิ์มากนะครับเราได้เห็นว่าประเทศไทยควรจะมีบทบาททางด้านการเมืองระหว่างประเทศยังไงทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศเดี๋ยววันหลังเราจะตามมาคุยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นรายการต้องเรียนอีกครั้งว่าเป็นรายการแรกของรายการมั่นใจไทยแลนด์นะครับกับผมคณิตแสงสุพรรณจัดร่วมกับทางState Timeนะครับทำงานมาแล้วก็เป็นการวิเคราะห์อย่างที่ว่าเนี่ยเป็นเชิงวิชาการมากกว่าเป็นการให้ความเห็นโดยปกตินะครับถ้าท่านชอบรายการนี้ติชมรายการนี้ก็กรุณาส่งความคิดเห็นมาได้นะครับมั่นใจไทยแลนด์กับคณิตแสงสุพรรณThe State Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่